อีกอ่ะครับสำหรับผู้เร็วรับรู้ประมาณครับ
ลำทางนี้กันด้วยได้รุ่นเอาเด็ด
เรียกใครด้วยแล้วก็โยมมาเลยที่ร้านขายข้าวอ๋อก็มาเจอกันที่ร้านขายข้าวปลาอ๋อน้องปาล์มครับมาอยู่ครับมาได้มาบ่ได้ไหมเดี๋ยวนี้นอนกันมาเลยเนี่ยได้ไหมมายืนได้มาไปเดียวกับไปที่ขับรถเลยเหลือไว้ทั้งฮะเดี๋ยวกี่โก้
คืนอ่ะ
นะครับไปเอาน้ำมนต์กับสายสิญจน์เรียนเชิญที่ช่อง 5นะครับสัมภาษณ์ได้เลยนะครับเป็นถอยชนคุณครับ